สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าต่างดาวกับผมกฤษณิตวันนี้เราจะมาดูเหตุการณ์การระเบิดครั้งใหญ่ของการทดสอบจรวด New Glenn ของบริษัท Blue Origin นะครับซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2026 ที่ผ่านมานี่เองหรือตรงกับเวลาประมาณ 8 นาฬิกาวันที่ 29 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์นั้นกันเลยครับวิดีโอฟุตเทจนี้ผมยืมมาจาก ช่อง NASA Space Flight นะครับ ซึ่งในวิดีโอต้นฉบับนี้เขาจะมีการถ่ายการระเบิดให้เห็นหลายมุมมองนะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้ผมจะเปิดให้ดูแค่วิดีโอหลักของการระเบิดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะอธิบายเนื้อหาส่วนที่เหลือของวิดีโอนี้ต่อไปเลยนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับ หยุดตรงนี้นิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าการระเบิดเกิดขึ้นทันทีเมื่อเริ่มทดสอบนะครับและในการทดสอบนี้เราจะสังเกตเห็นเสา2เสานะครับตรงนี้เป็นเสาอ่าของสายล่อฟ้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฟ้าผ่าจรวดนั่นเองแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแทงน้ำนะครับมาดูต่อนะครับส่วนที่น่าสนใจอีกช่วงหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าพอการระเบิดข้างล่างเกิดขึ้นมาได้สักพักแล้วข้างบนก็ระเบิดด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจนิดหนึ่งเพราะว่าการทดสอบในครั้งเนี้ยเป็นการทดสอบ Hot Fire หรือ Static Fire หมายความว่าจรวดจะทำการจุดเครื่องยนต์และอยู่กับที่นะครับไม่มีการปล่อยจรวดขึ้นไปดังนั้นโดยปกติส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นจรวดท่อนที่2ที่เอาไว้บรรทุก payload หลายบริษัทก็จะไม่ทำการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในจรวดท่อนบนนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยจรวดจริง แต่ในเคสนี้ดูเหมือนว่า Blue Origin จะเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในจรวดท่อนบนจริงๆทำให้เกิดการระเบิดขึ้นที่จรวดท่อนบนด้วยโอเคเรามาดูวิดีโอต่อกันเลยครับเราจะเห็นว่าการระเบิดรุนแรงมากนะครับส่งคลื่นช็อคเวฟขึ้นไปในชั้นบรรยากาศจนกระทบกับกลุ่มเมฆให้หายไปหมดแล้วก็เกิดเป็นกลุ่มของควันไฟและเปลวเพลิงเป็นรูปดอกเห็ดขนาดใหญ่พุ่งขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสูงถึง1-2กิโลเมตรเลยนะครับหลังจากการระเบิดนี้นะครับเรามาดูสภาพตอนกลางวันเราจะเห็นว่าเสาล่อฟ้าต้นหนึ่งหายไปแล้วนะครับเหลือแค่ต้นเดียวเท่านั้นกับตัวแทงน้ำยังอยู่นะครับส่วนอื่นๆของฐานปล่อยได้รับความเสียหายทั้งหมด ตรงนี้นะครับคือซากของเสาล่อฟ้าตัวที่2ที่มันล้มลงมาจากแรงระเบิดส่วนอีกตัวนะครับคือเครนที่เอาไว้ยกจรวดจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งนะครับจะเห็นว่าโครงสร้างบิดงอผิดรูปไปหมดเลยนะครับ ส่วนเสาล่อฟ้าอีกต้นหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็ไม่ได้มีสภาพดีที่พร้อมใช้งานครับโดยเฉพาะในส่วนล่างของเสาเกิดการฉีกขาดของโครงเหล็กอย่างชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนว่าสภาพแบบนี้ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอน ตรงนี้คือภาพรวมความเสียหายของฐานปล่อยนะครับ ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูเราจะเห็นว่าแท่งถังเก็บเชื้อเพลิงนะครับก็จะมีความเสียหายเล็กน้อยนะครับบางถังบุบลงไปนะครับส่วนบางถังมีรอยไหม้เกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องรอการประเมินว่าถังพวกนี้จะสามารถซ่อมแซมหรือยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นนี้เป็นการก่อสร้างฐานปล่อยจรวดฐานใหม่ของ Blue Origin ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับยังไม่สามารถใช้งานได้ในเร็วๆนี้
เราจะเห็นว่าจรวดบูสเตอร์อีกท่อนหนึ่งนะครับถูกวางเอาไว้ด้านนอกโกดังก็ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดเช่นกันส่วนโกดังที่เป็นผ้าเต็นท์ที่อยู่ด้านนอกนะครับของโรงเก็บก็ได้รับความเสียหายเช่นกันโอเคครับนี่คือภาพรวมความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับฐานปล่อยเนื่องจากการระเบิดของจรวดนิวแกลนเอาละครับเราได้เห็นวิดีโอการระเบิดของจรวดนิวแกลนกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ระเบิดนี้ขึ้น บริษัท Blue Origin กำลังทำอะไรกันแน่ การทดสอบจรวด New Glenn ในครั้งนี้ของบริษัท Blue Origin นะครับ ทดสอบภายใต้ชื่อภารกิจ NG4 หรือ NG4 นะครับ เป็นภารกิจต่อเนื่องของ NG3 เริ่มทดสอบเวลา 21 นาฬิกา เริ่มทดสอบเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤษภาคม 2026 หรือตรงกับประเทศไทย เวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 29 พฤษภาคม โดยเป็นการทดสอบแบบ Hot Fire หรือ Static Fire นะครับ ซึ่งการทดสอบแบบนี้ก็คือการทดสอบโดยไม่ปล่อยจรวดขึ้นไปในอวกาศจริงๆนะครับ เพียงแค่จุดระเบิดเครื่องยนต์อยู่กับที่เท่านั้นเพื่อตรวจสอบการทำงานของระบบต่างๆ แล้วทำไม Blue Origin ถึงทำการทดสอบ NG4 เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เราจะต้องย้อนความกลับไปที่ภารกิจก่อนหน้านี้นั่นก็คือ NG3 นะครับภารกิจ NG3 ดำเนินการปล่อยจรวดในวันที่ 19 เมษายน 2026 ที่ผ่านมานี่เอง โดยเป็นภารกิจการปล่อยดาวเทียม Bluebird 7 ของบริษัท AST Space Mobile การปล่อยเริ่มต้นไปได้ด้วยดีนะครับบูสเตอร์ทำงานได้ปกติจนกระทั่งจรวดท่อนบนแยกตัวออกจากบูสเตอร์ หลังจากนั้นจรวดท่อนบนทำงานผิดพลาดและไม่สามารถส่งดาวเทียม Bluebird 7 เข้าสู่วงโคจรที่ตั้งค่าไว้ได้ทำให้ดาวเทียมไม่สามารถทำงานตามที่ออกแบบไว้ได้นะครับสุดท้ายดาวเทียมก็ตกกลับมาสู่พื้นโลกวันที่ 20 เมษายนหรือ 1 วันต่อมา FAA นะครับ หรือสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐสั่งให้ Blue Origin เริ่มทำการสอบสวนผลการสอบสวนปรากฏว่าในจรวดท่อนบนเกิดการรั่วไหลของเหลวอุณหภูมิต่ำมากๆทำให้ท่อไฮดรอลิกแข็งตัวจึงไม่สามารถทำงานได้ตามที่ออกแบบ หลังจากผลสรุปในครั้งนี้ Blue Origin ก็ได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาหลายวิธีวันที่ 22 พฤษภาคม 2026 FAA ก็ได้อนุมัติว่า ให้จรวดนิวแกลนกลับมาเริ่มทำการบินได้อีกครั้ง และวันที่ 27 พฤษภาคม 2026 FAA ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการสืบสวนกรณีของ NG3 ปิดลงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันเป็นเวลาเพียงแค่ 1 วันก่อนที่ Blue Origin จะทำการทดสอบ NG4 หรือภารกิจที่ 4 ซึ่งถ้าเราดูตามไทม์ไลน์ปกติมันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ Blue Origin ทดสอบหลังจากที่ FAA อนุมัติว่าให้บินได้แล้ว และปิดการสอบสวนของ NG3 เรียบร้อยแล้ว แต่ในทางวิศวกรรมมันมีปัญหาค่อนข้างมาก เพราะว่าเมื่อการสอบสวน NG3 เสร็จสิ้น สิ่งที่ Blue Origin จะต้องทำมีอย่างน้อย 3 อย่างนี้ อย่างแรกคือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับ NG3 อย่างที่ 2 คือทดสอบว่าวิธีการแก้ปัญหาที่พวกเขาใช้นั้นสามารถแก้ปัญหาของ NG3 ได้จริง และข้อสุดท้ายสำคัญมากนะครับคือการทดสอบว่าวิธีการแก้ปัญหาที่พวกเขาใช้นั้นไม่ไปกระทบกับส่วนอื่นของจรวดนี่คือเหตุผลว่าทำไม Blue Origin จึงต้องทำการทดสอบ Hot Fire ในครั้งนี้ของภารกิจ NG4 ก็เพื่อยืนยันว่าวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขาในความผิดพลาดของภารกิจ NG3 สามารถทำงานได้จริงแต่อย่างที่ผมบอกไปเนื่องจาก Blue Origin จะต้องทำอย่างน้อย 3 อย่างแต่พวกเขาเริ่มทดสอบภารกิจ NG4 เพียงแค่ 1 วันหลังจากที่ปิดการสอบสวน NG3 นั่นหมายความว่าพวกเขาแทบจะไม่มีเวลาในการดำเนินกระบวนการทั้ง 3 ข้อนั้นเลยและนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทดสอบ NG4 ก็เป็นไปได้ครับคำถามต่อมาคือทำไม Blue Origin ต้องรีบเร่งในการทดสอบแบบนี้พวกเขาสามารถทำ3 ข้อนั้นนะครับอย่างละเอียดรอบคอบจนกว่าจะมั่นใจแล้วค่อยทดสอบ NG4 ก็ได้แต่พวกเขากลับเร่งรีบทดสอบ NG4 หลังจากปิดภารกิจ NG3 ได้แค่วันเดียวเท่านั้นมันมีสาเหตุอยู่ครับ Blue Origin เป็นบริษัทที่มีเจ้าของคือเจฟเบซอสซึ่งเจฟเบซอสก็เป็นเจ้าของ Amazon ด้วยนะครับและ Amazon มีโปรเจกต์ชื่อว่า Kuiper นะครับซึ่งเป็น
โปรเจกต์ที่จะทำการส่งดาวเทียมอินเทอร์เน็ตขึ้นไปโคจรรอบโลกคล้ายๆกับ Starlink นะครับเป็นโครงการที่เอามาแข่งกับ Starlink ของ SpaceX โดยเฉพาะและโครงการนี้ของ Amazon นะครับได้รับการอนุมัติจาก FCC ให้ปล่อยดาวเทียมได้ทั้งหมด 3,236 ดวงโดยมีไทม์ไลน์การปล่อยคือวันที่ 30 กรกฎาคม 2020 คือวันที่ได้รับอนุมัตินะครับวันที่ 30 กรกฎาคม 2026 ตามสัญญา Amazon จะต้องปล่อยดาวเทียมของพวกเขาให้ได้ 50% จาก 3,236 ดวง และจะต้องปล่อยให้ได้ 100% ภายในวันที่ 30 กรกฎาคม 2029 นี่คือไทม์ไลน์ตามเอกสารที่ FCC อนุมัติมา แล้วมาดูการดำเนินงานปัจจุบันของ Amazon ณวันนี้วันที่ 1 มิถุนา 2026 นะ Amazon เพิ่งปล่อยดาวเทียมไปได้แค่ 331 ดวง จากทั้งหมดที่ต้องปล่อยคือ 3,236 ดวง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ 10.2% เท่านั้น โดยวันนี้อยู่ห่างจากเดดไลน์ที่พวกเขาจะต้องปล่อยให้ได้ 50% เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น ดังนั้น Amazon จึงต้องเร่ง Blue Origin ให้สามารถดำเนิน แต่ Amazon ก็ไม่ได้ว่าจ้าง Blue Origin แค่บริษัทเดียวนะครับให้ช่วยปล่อย Amazon ยังว่าจ้างผู้ให้บริการรายอื่นๆในการช่วยปล่อยดาวเทียม Kuiper ของพวกเขาด้วยนะครับโดย Amazon ว่าจ้างหรือทำสัญญากับผู้ให้บริการ 4 รายได้แก่รายแรกครับ ULA ปล่อยโดยใช้จรวด Atlas V จำนวน 9 เที่ยวนะครับแล้วก็จรวด Vulcan Centauri จำนวน 38 เที่ยว Blue Origin นะครับได้สัญญามา 12 เที่ยวด้วยจรวด New Glenn และบวกเพิ่มอีก 15 เที่ยวนะครับถ้า Blue Origin สามารถทำงานได้ดีอีกเจ้าก็คือ Ariel Space นะครับได้มาทั้งสิ้น 18 เที่ยวปล่อยโดยใช้จรวด Ariel 6 สุดท้ายคือ SpaceX นะครับปล่อยโดยจรวด Falcon 9 ได้มา 3 เที่ยวซึ่ง SpaceX เนี่ยเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Amazon นะครับแต่ว่า Amazon ก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าผู้ให้บริการปล่อยจรวดที่มีศักยภาพพอที่จะปล่อยดาวเทียมของพวกเขาได้ในตลาดมีผู้เล่นอยู่เพียงแค่นี้เท่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงจำเป็นต้องเลือก SpaceX อย่างเลี่ยงไม่ได้ดูเหมือนว่า Amazon จะกระจายความเสี่ยงของภารกิจได้ดีใช่ไหมล่ะแต่ปัญหามันมีมากกว่านั้นเรามาเจาะลึกทีละเจ้ากันครับเริ่มต้นจาก ULA หรือ United Launch Alliance ULA ให้บริการด้วยจรวด 2 รุ่นนะครับคือ Atlas V กับ Vulcan Centauri จรวด Atlas V นะครับปล่อยทั้งสิ้น 12 ครั้งใน 3 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยปล่อยทุก 90 วันซึ่งก็ดูไม่ขี้เหร่ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าจรวดรุ่นนี้เป็นจรวดตกรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงปลดระวางแล้วดังนั้นจรวดในสต็อกของ ULA จึงมีไม่มากนักและพวกเขาก็จะทยอยเอามาใช้กับงานนี้ทั้งหมดดังนั้น Atlas V จึงไม่สามารถแบกรับภารกิจของ Amazon เพิ่มเติมขึ้นไปได้แล้ว ULA นะครับกำลังแทนที่จรวด Atlas V ด้วยจรวด Vulcan ซึ่งเป็นจรวดรุ่นใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาแต่ปัญหาคือนะครับจรวดรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ BE4 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์จาก Blue Origin และเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับที่ใช้ในจรวด New Glenn จรวด Vulcan ใน 3 ปีที่ผ่านมาทำการรันไปทั้งสิ้นนะครับ 4 ครั้ง เฉลี่ยแล้วรันทุก 274 วัน ซึ่งถือว่านานมากๆนะครับหมายความว่าจรวดตัวนี้ยังไม่สามารถให้บริการแบบรูทีนในความถี่สูงๆได้และปัญหาสำคัญคือเครื่องยนต์ BE4 ที่จรวด Vulcan ใช้มันเป็นตัวเดียวกันกับเครื่องยนต์ใน New Glenn ซึ่งเกิดระเบิดไปดังนั้นมันจึงมีคำถามว่าสาเหตุที่จรวด New Glenn ระเบิดนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพราะปัญหาของเครื่องยนต์ BE4 หรือไม่ซึ่งก่อนจะรู้คำตอบนี้ผมคิดว่า ULA คงไม่เสี่ยงปล่อยจรวด Vulcan แน่นอนครับต่อมาจรวด Ariel 6เป็นจรวดใหม่ที่เริ่มดำเนินการเช่นกันนะครับหากดูในไทม์ไลน์3 ปีหลังสุดพวกเขาปล่อยไปแค่ 7 ครั้งโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 157 วันต่อเที่ยวแต่ถ้าเราดูที่ไทม์ไลน์เราจะเห็นว่าการปล่อยส่วนมากนะครับมากระจุกตัวกันอยู่ในช่วงปี 2025 ถึง 2026 นี่เองนะครับส่วนก่อนหน้าปี 2025 มีการปล่อยเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นดังนั้นในมุมมองการให้บริการแบบรูทีนจรวด Ariel 6 ก็ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่เสถียรพอขนาดนั้นนะครับและยังต้องการเวลาการพิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควรในขณะที่ผู้ให้บริการรายสุดท้าย SpaceX Falcon 9 อย่างที่ทราบกันดีว่า SpaceX ปล่อยจรวดบ่อยมากนะครับ
แต่เรารู้หรือไม่ว่า SpaceX ปล่อยจรวดบ่อยแค่ไหนจากสถิติย้อนหลัง3ปีนะครับพวกเขาปล่อยจรวด Falcon 9นะครับนับเฉพาะ Falcon 9ไม่นับจรวดตัวอื่นพวกเขาปล่อยไปถึง414ครั้งคิดเป็นระยะเวลาเฉลี่ย 2.6 วันต่อ1ครั้งหากดูในไทม์ไลน์นะครับเราจะเห็นว่ามาร์กเวลาการปล่อยของพวกเขาในระยะ3ปีนี้ไม่มีช่วงไหนที่เว้นว่างเลยนี่แสดงถึงความเสถียรในการให้บริการของจรวด Falcon 9ถ้าเราพิจารณาจากข้อมูลนี้เราจะเห็นว่าผู้ให้บริการที่สามารถปล่อยจรวดได้อย่างเสถียรและรวดเร็วที่สุดมีเพียงแค่ Falcon 9เท่านั้นส่วนผู้ให้บริการรายอื่นนะครับอย่างเช่น Atlas V ถึงแม้ว่าจะให้บริการได้ในเวลา90วันแต่จรวดของพวกเขาก็มีจำกัดและไม่เพียงพอแน่นอนที่จะปล่อยดาวเทียม Kuiper ที่เหลือของ Amazon ส่วน Ariel 6 ก็ยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควรและความถี่ในการปล่อยของพวกเขาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นส่วนจรวด Vulcan นะครับอันนี้เป็นจรวดน้องใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปได้แค่4ครั้งเท่านั้นบวกกับปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ BE4 นะครับทำให้ความน่าเชื่อถือของจรวดต่ำลงไปอีกดังนั้นผมคิดว่าจรวด Vulcan ไม่น่าจะถูกนำมาใช้ในเร็วๆนี้จนกว่าผลการสืบสวนจะออกมาส่วน Blue Origin นะครับก็อย่างที่ทราบกันจรวดของพวกเขาเพิ่งระเบิดไปดังนั้นคงไม่สามารถให้บริการ Amazon ได้ตามที่สัญญากันไว้นอกจากนี้นะครับ Blue Origin ยังได้สัญญากับ NASA ด้วยโดยสัญญาแรกที่พวกเขาได้คือ Blue Moon Human Landing System มูลค่า 3.4 พันล้านทำสัญญาวันที่ 24 พฤษภาคม 2023 โดยสัญญานี้ระบุว่า Blue Origin นะครับจะต้องนำส่งยาน Landing สำหรับมนุษย์บนพื้นผิวดวงจันทร์ให้กับ NASA นะครับภายในปี 2030 หรืออีกประมาณ 4 ปีนี้ ซึ่งการขนส่ง Blue Moon Human Landing System ตัวนี้นะครับมันเป็น payload ขนาดใหญ่ดังนั้น Blue Origin จะต้องเร่งพัฒนาจรวด New Glenn ของพวกเขาเพื่อให้รองรับ Landing System ตัวนี้และก่อนการทดสอบ NG4 นะครับ NASA ได้ให้สัญญาใหม่กับพวกเขาอีกฉบับหนึ่งนั่นคือ Moon Base Payload and Rover Delivery มูลค่า 188 ล้านโดยทำสัญญาเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2026 หรือก่อนการทดสอบจรวด New Glenn ในภารกิจ NG4 เพียงแค่ 2 วันเท่านั้นโดย Blue Origin นะครับจะต้องแสดงศักยภาพว่าพวกเขาสามารถนำส่ง Payload ไปที่ดวงจันทร์ได้ภายในปี 2027 จากข้อมูลเหล่านี้นะครับเราจะเห็นว่า Blue Origin มีภาระงานที่จะต้องรับผิดชอบให้เสร็จสิ้นตามกำหนดระยะเวลาอยู่หลักๆ2ค่ายคือสัญญากับ Amazon และสัญญากับ NASA ถึงแม้ว่าสัญญาเหล่านั้นจะไม่ได้มีเดดไลน์ที่ปีนี้ถ้าเราดูจากสัญญาซึ่งทุกสัญญาก็มีเดดไลน์ที่กระชั้นชิดเข้ามาทุกขณะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ Blue Origin ต้องเร่งทดสอบจรวด New Glenn ของพวกเขานั่นเองแล้วการระเบิดของจรวด New Glenn ในครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับ Blue Origin อย่างไรการระเบิดของจรวด New Glenn ในครั้งนี้มันไม่ได้ทำลายแค่จรวด New Glenn เท่านั้นอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับในวิดีโอการระเบิดในช่วงต้นคลิปนอกจากตัวจรวดแล้วฐานปล่อยของจรวด New Glenn ก็ถูกทำลายด้วยเช่นกันซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะไม่สามารถใช้ฐานนี้ในการทดสอบจรวด New Glenn หรือปล่อยจรวด New Glenn ได้อีกจนกว่ามันจะซ่อมเสร็จแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนเพื่อให้เข้าใจปัญหานี้เรามาดูแผนที่กันครับแผนที่นี้คือฐานปล่อยจรวดของ Blue Origin และ SpaceX นะครับเราจะเห็นว่า SpaceX นะครับมีฐานปล่อยอยู่ครบทั้ง2ฝั่งซ้ายและฝั่งขวารวมถึงตรงกลางด้วยนะครับส่วน Blue Origin มีฐานปล่อยอยู่แค่2จุดก็คือด้านล่างของรัฐเท็กซัสกับด้านขวามือตรงนี้นะครับอยู่ในแหลมคานาเวลลที่เป็นฐานทัพอวกาศของสหรัฐอเมริกาเรามาดูจุดนี้กันก่อนนะครับจุดแรกที่อยู่ด้านใต้ของรัฐเท็กซัสชื่อว่าลันไซวันฐานปล่อยจุดนี้ใช้ปล่อยจรวด New Shepard เท่านั้นซึ่งจรวด New Shepard เนี่ยใช้สำหรับทดสอบนักบินอวกาศหรือฝึกสอนนักบินอวกาศและรับงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอวกาศซึ่งตัวจรวดนะครับไม่สามารถขึ้นไปถึงวงโคจรลีโอได้สูงสุดที่จรวดไปถึงอยู่ในระดับ80 กิโลเมตรเหนือพื้นโลกเท่านั้นหรือพูดง่ายคือแค่แตะขอบชั้นบรรยากาศเท่านั้นดังนั้นตัวจรวด New Shepard เนี่ยความสามารถของมันก็คือใช้ในการท่องเที่ยวเพื่อให้คนที่ต้องการไปสัมผัสอวกาศเท่านั้นนะครับ
ส่วนฐานปล่อยของจรวด New Glenn นะครับผมจะซูมลงมาให้ดูอยู่ที่แหลม Canaveral นะครับโดยฐานปล่อยนี้มีชื่อว่า Launch Complex 36 หรือ LC-36 เราจะเห็นว่า Blue Origin มีฐานปล่อยแค่ฐานเดียวในละแวกนี้นะครับซึ่งฐานนี้ถูกใช้เป็นฐานในการปล่อยจรวด New Glenn และมีแค่ฐานเดียวที่อยู่ในละแวกนี้หมายความว่าถ้าเกิดฐานนี้พังนะครับจรวด New Glenn จะไม่มีฐานสำหรับปล่อยอีกเลยเพราะว่าฐานที่อยู่ด้านล่างตอนใต้ของเท็กซัสก็เป็นฐานสำหรับปล่อยจรวด New Shepard และ Blue Origin ก็ไม่มีฐานอื่นๆนอกจากนี้อีกแล้วดังนั้นการที่ฐาน LC-36 ถูกทำลายจึงกระทบต่อแผนงานการทดสอบจรวดของ Blue Origin โดยตรงเพราะพวกเขาไม่มีฐานสำหรับการปล่อยจรวด New Glenn อีกแล้วดังนั้นคำถามสำคัญคือแล้วพวกเขาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อที่จะซ่อมแซมฐาน LC-36 ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหากเราเทียบเคสนี้กับเคส Amos 6 ของ SpaceX ที่เกิดระเบิดขึ้นที่ฐาน SLC-40 เมื่อปี 2016 นะครับในเคสนั้น SpaceX ใช้เวลาถึง 1 ปีนะครับในการซ่อมแซมฐานปล่อยที่ SLC-40 กว่าที่พวกเขาจะกลับมาใช้ฐานปล่อยนี้ได้อีกครั้งก็เป็นช่วงเดือนธันวาคมของปี 2017 แล้วแต่โชคดีที่ SpaceX นะครับมีฐานปล่อยจรวดสำรองอยู่ใกล้ๆกันนั่นก็คือ LC-39A ดังนั้นภารกิจของพวกเขาจึงไม่ได้หยุดชะงักไปตรงกันข้าม Blue Origin ที่มีฐานปล่อยจรวดเพียงแค่ฐานเดียวพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นๆในการพัฒนาจรวด New Glenn ของพวกเขาต่ออย่างน้อยก็ในช่วงระยะเวลา6 เดือนถึง 1 ปีหลังจากนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าความเสียหายของฐานปล่อยของพวกเขานั้นมีมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้บางทีอุบัติเหตุของภารกิจ NG4 อาจเกิดขึ้นมาจากความเร่งรีบของ Blue Origin ที่จะทดสอบจรวด New Glenn ก็ได้ดังนั้นพวกเขาเร่งรีบในการซ่อมแซม LC-36 โดยไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดอย่างแน่ชัดอาจเกิดปัญหาแบบเดิมขึ้นอีกก็ได้เราคงต้องรอดูกันต่อไปครับว่า Blue Origin จะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรบินอย่างปลอดภัยกับเต่าต่างดาวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ